ัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาดูต้นมะม่วงต้นนี้นะคะเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะออกทั้งปีเลยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะโดกมากเลยค่ะนี่ค่ะออกลูกให้เราได้กินกันแล้วค่ะโดกมากเลยค่ะนี่จะเป็นดอกนะคะแล้วก็จะติดลูกดีมากเลยค่ะเนี่ยค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกเล็กๆนี้ติดหมดเลยนะคะไม่ร่วงเลยนะคะมีหลายไซส์มากเลยมีหลายขนาดมากเลยดอกก็โดกดกนี่ค่ะอยู่บนยอดนะคะมีรสชาติดีมากๆด้วยนะคะสำหรับต้นนี้ตอนสุกมีรสชาติหวานมากอร่อยสุดๆเลยค่ะเราไปทำปุ๋ยสูตรนี้กันเลยค่ะสูตรแบบง่ายๆนะคะก็จะมีวัสดุอุปกรณ์นะคะน้ำหมักมูลวัวหรือน้ำหมักขี้วัวของเรานะคะหมักไว้นะคะยิ่งนานยิ่งดีนะคะยิ่งมีประสิทธิภาพมากน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็เกลือ3อย่างนี้เองค่ะทำให้มะม่วงรสชาติดีแล้วก็ดกด้วยค่ะสรรพคุณนะคะก็อย่างที่ทราบกันนะคะปุ๋ยคอกมูลวัวนะคะก็จะทำให้ผลดกเขียวโตเร็วนะคะน้ำซาวข้าวก็มีวิตามิน B นะคะเกลือนี่ก็ทำให้เสริมให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้มีรสชาติดีเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะมูลวัวนะคะหรือไม่น้ำหมักขี้วัวของเรานะคะ3ลิตรนะคะน้ำซาวข้าว3ลิตรแล้วก็เกลือ1ช้อนโต๊ะตัวนี้นะคะจะมีประสิทธิภาพในการทำให้ต้นมะม่วงของเรานะคะดอกไม่ร่วงแล้วก็ผลดกมากๆนะคะแล้วก็ทำให้มีรสชาติหวานมะม่วงสุกนะคะทำให้หวานมากๆเลยเนื้อแน่นนะคะน้ำซาวข้าวก็มีวิตามิน B นะคะทำให้ดอกไม่ร่วงนะคะทำให้แข็งแรงและที่สำคัญทำให้ดินดีด้วยนะคะสำหรับปุ๋ยสูตรนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะวิธีทำนะคะหาถังหรือไม่ก็กระมังนะคะมาเป็นที่ผสมนะขั้นตอนแรกนะคะเทน้ำซาวข้าวลงไปจะมีข้นๆ นะคะเอาลงให้หมดเลยนะคะมีวิตามิน B ทำให้ใบเขียวเร่งโตเร่งดอกน้ำหมักขี้วัวเทลงไปเพิ่มรสชาติด้วยเกลือนะคะแคลเซียมนะคะดินดี1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันผสมเข้ากันแล้วนะคะเทใส่ถังผสมแบบที่ถนัดกันเลยนะคะจะแบ่งเป็น2ถังถังละ10ลิตรหรือว่าถังละ20ลิตรก็ได้ค่ะเทส่วนผสมปุ๋ยของเรานะคะลงไปในถังน้ํา10ลิตรนะคะอันนี้สําหรับต้นใหญ่นะคะถ้าต้นเล็กก็ผสมน้ํา20ลิตรนะคะเพื่อนๆแล้วก็นําไปรดทางดินสําหรับต้นมะม่วงของเราได้เลยค่ะรดช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะหลังจากที่ออกลูกดกแล้วก็ใช้เดือนละ1ครั้งนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลยค่ะเพื่อนๆก็ราดรดเลยนะคะให้ห่างจากโคนต้นนะคะนิดหน่อยนะคะเพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วนะคะรากเขาก็จะแผ่ออกไปข้างนอกแล้วนะคะลาดรอบๆนะคะสำหรับมะม่วงต้นเล็กนะคะผสมน้ำ20ลิตรลาดรดลงดินเลยค่ะ
เพื่อให้รากเขาดูดซึมนะคะสารอาหารนะคะปุ๋ยที่เราให้ไปนะคะได้เร็วขึ้นนะคะดกมากเลยค่ะเป็นพวงเลยเวลาสุกนะเนื้อก็เยอะเยอะเนื้อแน่นดีมากเลยหวานมากเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะราดลดลงดินเลยค่ะสำหรับต้นใหญ่นะคะผสมน้ำ10ลิตรลองทำดูนะคะได้ผลยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ